ประกอบอาชีพของคนเจเนอเรชันใหม่ซึ่งเกิดในยุคที่เทคโนโลยีมีความเฟื่องฟูอย่างยิ่งยวดการทำงานหรือการใช้ชีวิตต่างๆแทบจะต้องมีเรื่องออนไลน์เข้ามาเกี่ยวข้องเสมอและไม่ต้องการปรับตัวใดๆซึ่งก็ถือเป็นโอกาสที่ดีสำหรับคนทำธุรกิจที่จะผลักดันให้สินค้าหรือบริการออกสู่สายตาผู้คนมากขึ้นขณะที่อาชีพที่ไม่เกี่ยวข้องกับการขายของเช่นตำรวจนักวาดรูปคนใช้แรงงานคนขับรถเป็นต้นก็ยังสามารถใช้เครื่องมือหรือเทคโนโลยีดิจิทัลเพื่อแก้ปัญหาและช่วยทำให้สำเร็จลุล่วงได้โดยที่ไม่ต้องเสียเวลามากนักสำหรับคนที่ต้องปรับตัวเข้าสู่ความเป็นดิจิทัลนั้นอาจต้องมีการทำความเข้าใจและปรับเปลี่ยนพฤติกรรมบางอย่างเพื่อให้ตนเองนั้นสามารถดึงเอาความสามารถของเทคโนโลยีที่มีอยู่ออกมาใช้อย่างเต็มประสิทธิภาพตลอดจนต้องมีการเรียนรู้ที่มากกว่าคนที่มีทักษะอยู่แล้วและแน่นอนว่าการจะเรียนรู้สิ่งใหม่ๆนั้นความพร้อมเป็นสิ่งสำคัญคนพร้อมเครื่องมือพร้อมโดยเริ่มจากการสำรวจตัวเองก่อนว่าเรามีอุปกรณ์หรือเครื่องมืออะไรที่พร้อมจะเป็นคนทันดิจิทัลหรือยัง 1. อุปกรณ์สำหรับออนไลน์นั่นก็คือคอมพิวเตอร์มือถือแท็บเล็ตสิ่งเหล่านี้คืออุปกรณ์พื้นฐานที่นำเรามาสู่โลกออนไลน์เพื่อจะเพิ่มความสมาร์ทความเป็นดิจิทัลเป็นสิ่งสำคัญมากสำหรับคนทำธุรกิจในยุคนี้ปัจจุบันอุปกรณ์เหล่านี้มีราคาไม่แพงเหมือนสมัยก่อนและมีตัวเลือกมากมีหลายยี่ห้อให้เลือกใช้ตามความพอใจ 2. การใช้แอปพลิเคชันมีอุปกรณ์แล้วต่อไปก็ต้องใช้แอปพลิเคชันให้เป็นโดยเริ่มจากเรื่องพื้นฐานอย่างการดาวน์โหลดแอปการติดตั้งแอปการใช้งานแอปเบื้องต้นส่วนใหญ่ผู้ใช้งานที่ต้องมาเรียนรู้ฝึกฝนทักษะดิจิทัลกันใหม่ก็มักจะให้คนใกล้ชิดอย่างลูกหลานเป็นคนสอนวิธีการใช้ให้จากนั้นก็จดจำและใช้งานด้วยความเคยชินแต่ตรงไหนสีอะไรและจะมีอะไรเด้งขึ้นมาโดยอาจไม่มีความเข้าใจอย่างแท้จริงในกรณีแบบนี้เมื่อแอปมีการอัปเดตเปลี่ยนสีรูปร่างหน้าตาหรือรูปแบบการแสดงผลก็จะทำให้เกิดความสับสนและไม่สามารถใช้งานต่อได้แต่ในส่วนนี้เป็นทักษะที่ฝึกฝนกันได้วิธีการคืออย่าใช้งานจากการจดจำแต่ให้ใช้งานจากความเข้าใจแทน 3. สร้างช่องทางสื่อสารสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์ขั้นตอนต่อมาหลังจากมีอุปกรณ์และเรียนรู้การใช้งานเบื้องต้นได้แล้วก็ถึงเวลาของการสร้างแอคเคาท์หรือบัญชีออนไลน์อีเมลเพจร้านโปรไฟล์ตนเองเพื่อให้สามารถติดต่อสื่อสารกับคนบนโลกออนไลน์ได้รวมถึงเปิดช่องทางให้ลูกค้าหรือคนทั่วไปมาติดตามเราได้ด้วยซึ่งการสร้างบัญชีก็ไม่ยากยิ่งปัจจุบันนักพัฒนาแอปพลิเคชันแต่ละรายต่างก็แข่งขันกันในเรื่องความง่ายลดความซับซ้อนทั้งในการสมัครแอคเคาท์และการใช้งานและหลังจากมีบัญชีออนไลน์แล้วก็สามารถใช้ติดต่อกับคนในโลกออนไลน์ได้ซึ่งในส่วนนี้สิ่งที่จะสร้างความลำบากต่อไปให้กับผู้ใช้งานมือใหม่นั่นก็คือพาสเวิร์ดบางคนมีปัญหาเรื่องการจำพาสเวิร์ดและเมื่อจำไม่ได้ก็ต้องทำการกู้คืนพาสเวิร์ดโดยการทำขั้นตอนการลืมรหัสของแต่ละแอปพลิเคชันก็จะแตกต่างกันออกไปแต่โดยส่วนใหญ่แล้วก็จะคล้ายๆกันตรงนี้ต้องระวังและหาโอกาสศึกษาหาหนทางหนีทีไล่ไว้ด้วย 4. ลงมือทำขั้นตอนที่สุดคลาสสิกที่ทั้งมือเก่าและมือใหม่ต้องทำและทำซ้ำเป็นกิจวัตรอีกด้วยเพราะการใช้เทคโนโลยีดิจิทัลโดยเฉพาะพลังจากโซเชียลมีเดียมาช่วยขับเคลื่อนธุรกิจนั้นสิ่งสำคัญที่สุดคือการสร้างเนื้อหาที่จะทำให้เราเรียกลูกค้าได้เพิ่มยอดขายได้และปิดการขายได้ในที่สุดสำหรับคนที่ไม่ได้ใช้เทคโนโลยีเพื่อการขายโดยตรงอย่างเช่นครูนักแต่งเพลงนักเรียนนักศึกษาหลังจากที่มีบัญชีออนไลน์แล้วก็จะสามารถเข้าใช้งานแอปพลิเคชันต่างๆเพื่อทำให้งานเราสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีตามวัตถุประสงค์อย่างมีประสิทธิภาพทั้งหมดนี้ก็เป็นปัจจัยขั้นพื้นฐานซึ่งหากเราต้องการออนไลน์ก็ต้องมีสิ่งเหล่านี้ก่อนถือเป็นเครื่องมือในการประกอบอาชีพอย่างหนึ่งโดยเฉพาะหากเราต้องการพึ่งพาเทคโนโลยีพึ่งพาอินเทอร์เน็ตและแพลตฟอร์มดิจิทัลต่างๆเราต้องมีสิ่งเหล่านี้และฝึกฝนการใช้งานสำหรับคนที่เล่นอินเทอร์เน็ตเป็นประจำจนชินอาจข้ามขั้นตอนนี้ไปแต่สำหรับมือใหม่ที่คาดหวังการพึ่งพาเทคโนโลยีก็มีการฝึกฝนกันอย่างจริงจังอย่างน้อยอีเมลลองฝึกรับส่งอีเมลส่วนแอปโซเชียลต่างๆก็ฝึกใช้งานลองโพสต์ลองแก้ไขลองลบโพสต์ตั้งค่าการใช้งานทักษะเหล่านี้จะต่อยอดเราไปสู่การใช้งานในขั้นที่สูงกว่านี้ได้